นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาอรหัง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 สัม
หังสัมมาอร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 หังคำอธิษฐานตอนกรวดน้ำลงดินบุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ณการบัดนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใดรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบันชาตินี้ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดขอให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเถิดเมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้วขอจงมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าโปรดอโหสิกรรมหยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวรอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไปขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบพบเจออยู่ในขณะนี้ให้หมดไปให้สิ้นไปให้สูญไปตั้งแต่การบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิดสาธุ